สู้ไม่ได้ก็ซื้อไม่ได้ก็ก๊อปวิธีการทำธุรกิจแบบมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก I want to share what we imagine is possible. เริ่มต้นปี 2022 เปิดปีมาก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นปีที่สุดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก Facebook อาจจะเข้าสู่ยุคถดถอยเป็นครั้งแรกหรือเปล่า Meta have plunged by more than 20% late on Wednesday. เริ่มต้นปีมาด้วยขาลงของธุรกิจหลักอย่าง Facebook คนเล่นรายวันน้อยลงประมาณ 1 ล้านคน รวมไปถึงหุ้นติดลบมูลค่าบริษัทตกหวบหนักที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมารวมถึงตัวของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองก็ร่วงลงแล้วจากท็อป 10 ของมหาเศรษฐีโลกThe metaverse. แต่โอเคมันก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้ Facebook มาจนถึงจุดนี้ได้นะถ้าเราดูจากกราฟิกตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันมีหลายเหตุผลมากๆแต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่คนเขาก็สงสัยตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า TikTok ในนั้นที่จะมาเป็นคู่แข่งของ Facebook ได้มันจะมาเป็นได้ยังไงถ้าเรานึกภาพของความเป็น TikTok แล้วก็ Facebook แบบ New Feed เอามาเทียบช็อตต่อช็อตกันเลยเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมาเป็นคู่แข่งกันได้แต่ทีนี้เนี่ยเราไปเปิดดูเอาบทสัมภาษณ์ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเราก็ค้นพบว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กยอมรับด้วยตัวเองเลยเขาเคยบอกเอาไว้ครั้งหนึ่งว่า TikTok คือหนึ่งในคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่บริษัทของเขาเคยเจอมา Meta is down because TikTok is literally eating its lunch, right? Like, there is no doubt in my mind, Mark Zuckerberg, for the first time ever, looked vulnerable last night. ได้โอเคเชื่อก็ได้ TikTok เป็นหนึ่งในคู่แข่งแล้วก็ศัตรูของอาณาจักรของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กแต่ทีนี้ถ้าเราไปเปิดดูสถิติดูเราก็จะค้นพบว่าน่าสนใจตัวของ TikTok เองเนี่ยแม้ว่าจะก่อตั้งขึ้นมาได้ไม่นานนะคือเขาก่อตั้งในปี 2016 นับจนถึงวันนี้ก็ 5-6 ปีเท่านั้นเองเทียบกับอาณาจักร Facebook ระดับ 18 ปีนี่มันคือคนละเรื่องเลยแต่ตอนนี้เนี่ยจำนวนคนใช้งานทั่วโลกของ TikTok ทะลุ 1,000 ล้านคนเข้าไปแล้วถ้าไปดูกราฟของ Financial Times เขาทำเอาไว้ดีมากๆเขาบอกว่าTikTok เป็นแอปที่มีคนใช้งานทะลุ 1,000 ล้านคนเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โลกทีนี้เนี่ยคำถามมันก็คือว่าแล้วมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทำยังไงเวลาที่เจอคู่แข่งระดับที่หินโหดขนาดนี้สิ่งที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทำก็คือเรียนแบบก๊อปปี้กันไปเลยใครที่เล่น Instagram หรือว่าเล่น Facebook ในมือถือเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้เขามีฟีเจอร์ใหม่ปล่อยออกมาแล้วก็ไม่นานนะปี 2 ปีเท่านั้นเองฟีเจอร์นี้ชื่อว่า Reels ถ้าเราลองไปเล่นดูเราจะรู้เลยว่าTikTok แหละมันคือ TikTok แหละเรียนแบบกันมาโคลนกันมาแบบหน้าตาแทบจะเหมือนเป๊ะเลยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่จริงๆที่คนในวงการเทคโนโลยีเขาก็พูดกันดังมากๆคือเขาก็ตั้งคำถามกันอีกแล้วว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลกเวลาที่คุณเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อขึ้นมาหน่อยสิ่งที่คุณทำคือเรียนแบบเขาไปเลยแต่เอาจริงๆนะไอ้วิธีการทำธุรกิจแบบนี้ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไอ้แบบที่เรียกว่าก๊อป TikTok แบบเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าคนรู้จักมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กในมุมของอะไรอัจฉริยะนักธุรกิจมหาเศรษฐีผู้เปลี่ยนโลกเจ้าพ่อแห่งโซเชียลมีเดียหรือว่าผู้นำแห่งโลก Metaverse มันมีอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหรือว่าเห็นกันน้อยเกินไปหน่อยนั่นก็คือมุมที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาเป็นเจ้าพ่อนักช็อปแล้วก็นักก๊อปในตำนานการจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้เราต้องพาไปย้อนดูประวัติศาสตร์ในการทำธุรกิจของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกันหน่อย When we first launched, we were hoping for, maybe 400, 500. ย้อนกลับไปในปี 2012 หรือว่าประมาณ 10 ปีก่อนหน้านี้ข่าวใหญ่ในวงการ IT ก็คือการที่ Facebook เข้าซื้อกิจการของ Instagram ด้วยดีลที่มีมูลค่าสูงถึง $1,000 ล้านหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือสูงกว่า 30,000 ล้านบาท Share photos on Instagram. A company with only 13 employees bought today by Facebook for $1 billion. ถ้าถามว่า Facebook ซื้อ Instagram ไปทำไมคำตอบก็คือถ้าย้อนกลับไปดูยุคนั้น Instagram คือมาแรงมากๆแล้ว Facebook รู้ตัวเองดีมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กรู้ตัวเองดีว่าถ้าปล่อย Instagram ให้เติบโตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งก็จะใหญ่จนกลายมาเป็นคู่แข่งOur mission around Instagram is we think Instagram is amazing and we want to help it grow to hundreds of millions of users.
โอเค คนเราอะเนาะเวลาเข้าไปซื้อธุรกิจของเขามันก็ต้องโชว์วิสัยทัศน์กันหน่อย ก็ฟังดูดีอะแต่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยผู้ก่อตั้ง Instagram ไม่มีใครอยู่ในอาณาจักรของ Facebook อีกต่อไปแล้ว ทุกคนลาออกมาแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ Instagram's co-founders, they have resigned overnight from the photo-sharing app, which is owned by Facebook, considered ตอนแรกๆเราก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาไม่ได้บอกสาเหตุของการลาออก แต่หลังจากนั้นเริ่มมีบทสัมภาษณ์ปล่อยออกมา เราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อช่วงแรกที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กซื้อ Instagram เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าคุณทำงานได้เต็มที่เลยตามสบายมีอิสระมีอำนาจตัดสินใจได้เลยแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยนะการจะเปลี่ยนแปลงฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆใน Instagram ก็ทำไม่ได้ขัดแย้งกันระหว่างผู้ก่อตั้ง Instagram กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตึงเครียดสุดท้ายก็ลาออกจากบริษัทไปเลยแล้วมันก็ไม่หมดแค่นั้นย้อนกลับไปอีกทีในปี 2014 นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Facebook ต้องการจะซื้อบริษัทเข้ามาอีกแล้วและรายนั้นก็คือ WhatsApp ในช่วงเวลานั้นเนี่ย WhatsApp เขาเป็นแอปแชทที่แบบเติบโตแรงมากๆคนใช้งานทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ500 ล้านคนก็ไม่แปลกใจที่ Facebook จะต้องทำการซื้อเข้ามาเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นคู่แข่งตอนนั้นเนี่ย Facebook เขาก็เลยเข้าไปทำดีลแล้วก็ขอซื้อมาด้วยมูลค่าที่สูงมากๆมูลค่าดีลอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าล้านบาทใหญ่กว่าดีล IG เนี่ยประมาณ20 เท่า Is that by being a part of Facebook, it makes it that they can focus for the next 5 years or so purely on connecting more people. 5 ปีจริงๆมันก็ไม่ถึง5 ปีอะผ่านไปแค่ 3-4 ปีเท่านั้นเองผู้ก่อตั้ง WhatsApp ประกาศลาออกจากบริษัทเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก WhatsApp co-founder Ann Koum is leaving the company after clashing with its parent Facebook. รอบนี้เนี่ยเราก็รู้กันชัดๆแล้วว่าเขาขัดแย้งตรงเรื่องของความปลอดภัยในแง่ของข้อมูลผู้ใช้งานคือพูดอย่างนี้ผู้ก่อตั้ง WhatsApp เนี่ยการที่เขาทำให้ WhatsApp ดังขึ้นมาได้อะคือเรื่องของ privacy เขาทำดีมากๆมันปลอดภัยผู้ใช้งาน trust เขาแต่พอมาอยู่ภายใต้ Facebook เนี่ยเขาเรียกว่านโยบายเรื่องความปลอดภัยมันไม่ไปด้วยกันสุดท้ายผู้ก่อตั้ง WhatsApp ก็บอกว่าอยู่กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ได้แล้วขอลาออกและหลังจากนั้นพอลาออกไปได้สักพักก็เคยไปให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าถ้าคุณมีโอกาสนะผู้บริโภคทั่วๆไปเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ลบแอป Facebook ทิ้งซะเถอะทีนี้เนี่ยจาก Instagram จนมาถึง WhatsApp เราก็ได้บทเรียนอย่างหนึ่งว่าเวลาที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาต่อสู้กับคู่แข่งในทางธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขายิ่งใหญ่ไงเขาก็ไล่ซื้อกิจการเข้ามาเป็นของตัวเองเขาก็ซื้อนี่เป็นแค่2ตัวอย่างเท่านั้นเขาก็ซื้อได้แต่มันมีอยู่บางบริษัทที่อยากซื้อแค่ไหนเนี่ยก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ขายให้และรายนั้นก็คือ Snapchat เนี่ยเป็นแอปโซเชียลมีเดียที่อาจจะไม่ดังในประเทศไทยแต่วัยรุ่นในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากๆในปี 2013 มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเคยไปยื่นข้อเสนอพยายามที่จะขอซื้อ Snapchat ด้วยมูลค่าสูงถึง 3,000 ล้านเหรียญแต่ผลปรากฏก็คือว่าอีวานสเปเกิลผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของ Snapchat บอกว่าปฏิเสธทุกข้อเสนอและไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยเพราะว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กขอซื้อหลายรอบและเขาก็ไม่ขายทุกรอบเลยแต่แหมขอซื้อไม่ขายไม่เป็นไรสู้ไม่ได้ก็ซื้อไม่ได้ก็ก๊อป Don't worry, because there's nothing different about the new app Snapchat. Wait, I mean Instagram. ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในปี 2016 เป็นดราม่าระดับมหากาพย์เลยเพราะว่าขอซื้อบริษัทในปี 2013 ไม่ขายใช่ไหมผ่านไป 3 ปี Instagram เปิดตัว Stories Story ก็คือฟีเจอร์ที่เราแชร์คอนเทนต์แล้วมันก็จะหายไปภายใน 24 ชั่วโมงความพีคก็คือว่าฟีเจอร์ที่ Instagram หรือว่า Mark Zuckerberg ก๊อปไปเนี่ยถล่มทลายคนชอบมากๆผ่านไปเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นคนใช้งาน Story บน Instagram ก็แซงหน้า Snapchat ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยพฤติกรรมทั้งหมดของ Mark Zuckerberg แล้วก็การทำธุรกิจของเขาเนี่ยนะมันก็ไปตรงกันกับคำของอัยการศาลนิวยอร์กที่เคยบอกเอาไว้ว่าวิธีการทำธุรกิจของ Mark Zuckerberg เนี่ยคือการที่เรียกว่า buy or bury นั่นก็คือถ้าเจอคู่แข่งที่เขาต้องการจะสู้แล้วเขารู้ว่าวันหนึ่งจะกลายมาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือขอซื้อกิจการแต่ถ้าขอซื้อกิจการแล้วไม่ขายเนี่ยก็จะเรียนแบบจนชนิดที่สุดท้ายนะขุดหลุมฝังกลบคู่ต่อสู้เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยทั้งหมดนี้ก็คือการทำธุรกิจสไตล์ของ Mark Zuckerberg ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรู้สึกคุ้นๆนะเพราะว่าเราพูดถึง Mark Zuckerberg อย่างเดียวพูดถึงอาณาจักร Facebook อย่างเดียว
เพื่อความแฟร์ก็ต้องบอกว่าหลายๆธุรกิจในโลกที่เขาเป็นยักษ์ใหญ่อะไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวในทุนจากที่ไหนประเทศไหนเขาก็ทำธุรกิจสไตล์นี้กันทั้งนั้นแหละก็คือพอถึงจุดหนึ่งคุณใหญ่มากๆแล้วคุณเห็นว่าคู่แข่งมี potential สูงก็ไล่ซื้อไม่ได้ก็ไล่ก๊อปนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วไปแต่ประเด็นก็คือว่าคลิปนี้คงไม่ได้มานั่งบอกว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนี่แย่แค่ไหนอะเพราะว่าเราคงไม่ได้มานั่งเรียกร้องนะว่าเราต้องการนักธุรกิจคนดีเราต้องการมหาเศรษฐีผู้มีศีลธรรมสิ่งเหล่านั้นมันเป็นการเรียกร้องเชิงตัวบุคคลเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำธุรกิจแล้ววันหนึ่งคุณกลายเป็นยักษ์ใหญ่อะแต่ถ้าใหญ่แล้วกลางสิ่งที่ต้องมากำราบเนี่ยคือกฎหมายคือระบบคือโครงสร้างคือกระบวนการการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ต้องแน่นหนาจริงๆแล้วมันจะทำให้เรามีสังคมที่เกิด innovation เกิดการแข่งขันส่งเสริมคนอื่นที่ไม่ใช่แค่รายใหญ่อย่างเดียวเราไปดูตัวอย่างของ Facebook ก็ได้ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ย Facebook แม้ว่าจะเป็นบริษัทที่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะแล้วมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็บอกว่าจะไปเป็น Metaverse อะไรก็แล้วแต่อีกขาหนึ่งของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ไม่สามารถจะนั่งติดเก้าอี้ได้เพราะว่าตัวเขาเองต้องไปให้การในสภาถูกสอบสวนสืบสวนจากหน่วยงานภาครัฐแทบจะวันเว้นวันกันเลย and we're รูปแบบนี้แหละคือการที่เราจะตรวจสอบคนที่เป็นยักษ์ใหญ่คุณใหญ่แล้วคุณกลางคุณต้องได้รับบทเรียนแล้วจริงๆไม่ใช่แค่ Facebook ด้วย Big Tech อีกหลายรายก็ต้องไปให้การในสภาเหมือนกันในโทษฐานที่เขาก็ทำธุรกิจชนิดที่กำราบคู่แข่งแล้วก็ทำลายคนตัวเล็กตัวน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ใช่แค่ Facebook หรือว่า Meta ของเขาอย่างเดียวแต่คือ Big Tech ทุกรายคนทำธุรกิจยักษ์ใหญ่ทุกรายคุณจะมาเล่นกลยุทธ์ชนิดที่เรียกว่าสู้ไม่ได้ก็ซื้อไม่ได้ก็กอบเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆที่จะทำกันได้แค่ดีดนิ้วอีกต่อไปแล้ว Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No.